จามจ่อไม้น่าไปหาพี่เขาได้ไปหาพี่เขาได้มาแล้วเป็นการแสดงอาการตื่นเต้นแบบไม่ตกมือนะคะกลัวหลานตื่นแตกตื่นนะคะใช่ค่ะทุกอยู่ในใจนะคะใครกันเนี่ยบ้านเราไม่เคยมีคนเยอะขนาดนี้เลยเป็นที่ตกเถียงกันถึงวันเรื่องค่าตัวชุดตกเถียงกันมากว่าค่าตัวจะสูงริ้วขนาดไหนก็เอาเป็นว่าเหมาะสมใช้คำเดิมเรียกว่าน้องหาค่าตรงเองได้แล้วค่ะค่าแพมเพิร์สเองเราไม่ใช้คำว่าแพมเพิร์สเราใช้คำว่าเบบี้เลิฟอะไรที่ตกไปถึงขั้น15 ล้านไปโน่นเลยก็เอาเป็นว่ารู้กันระหว่างเรากับลูกค้าแล้วกันนะคะแต่ว่าก็เป็นอะไรที่เหมาะสมแหละไม่ไปเก็บเงินก็ดีให้น้องคือจริงๆตอนแรกแม่กะจะอมนิดนึงแต่ว่าพอวันที่ถ่ายแล้วก็แบบว่ามันก็ไม่ถึงกับชิวนะคือมันก็ไม่ได้ถึงกับว่าเอาเด็กไปทรมานทรกรรมนะแต่ว่าเราก็มีความรู้สึกแบบว่าเนี่ยลูกต้องมาเอาท์ดอร์อย่างแบบอะไรเงี้ยให้เขาหมดละกันอะไรเงี้ยต้องเก็บประสบการณ์เล่าซึ่งจริงๆมันก็ควรจะให้เขาหมดอะไรแต่ตอนแรกแม่ก็กะอมนิดนึงถามถึงที่ไปสอนอนี่หลายคนตกใจค่ะใช่ค่ะสมุดบัญชีธนาคารหายดูแตกเตือนนะว่าแบบไปแจ้งความเอาเรื่องเพจอะไรอย่างเงี้ยเปล่าก็ชมก็อย่างเงี้ยแหละแบบชอบถ่ายรูปข้างถนนอะไรเงี้ยก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรคนไปถามเยอะไหมคะว่าแบบยังไงก็เขาไม่ค่อยเข้าถึงเราหรอกแต่ว่าผู้จัดการก็อยู่ต่างประเทศนางก็จะแบบว่าขออนุญาตอัพนะคะเพราะว่าขี้เกียจตอบแล้วอะไรเงี้ยยังไม่ได้แบบว่าอย่างเพจล่าสุดที่เขาแอบอ้างเราอันนี้ก็ยังไม่ได้เอาเรื่องเขาอะไรอันนี้คือชมไม่ได้ทำเองอยู่แล้วไงค่ะก็ถ้าทำก็คงมีคนทำให้อะไรเงี้ยเราก็เอาจริงๆก็เราไม่มีเวลามาใส่ใจเรื่องแบบนี้ซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นจุดอ่อนที่ทำให้คนพวกนี้เขาคิดว่าดาราคงไม่มานั่งเสียเวลากับอะไรแบบนี้หรอกเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ทำเองค่ะหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าพี่ชมไปแจ้งความเกี่ยวกับเรื่องที่ก่อนหน้านี้ที่โดนแอบอ้างเรื่องแค่สมุดธนาคารหายนะเจอยังไงไม่เจอเอาออกเล่มใหม่ไปแล้วกลัวคุณเปิดสมุดจริงๆเจอตกใจตัวเลขตกใจตัวเลขอยู่700แต่ว่าของเราก็แตกกันนะพี่ที่เป็นตัวเลขที่เราเปิดเข้ามาหรอพี่ชมแบบจัดเต็มใส่ชุดนี่โทรไปเช็คที่สอนอไม่ใช่การในคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเป็นแล้วเราค่ะก็พอดีเพื่อนก็ถ่ายให้พอดีแล้วชมชอบมันแบบว่าภาพมันเล่าเรื่องดีอ่ะชมชอบลงรูปอะไรที่มันแบบมันแคนดิดแล้วแบบว่าภาพเล่าเรื่องอะไรเงี้ยให้ทีวีคนที่เปิดก่อนได้รูปไหมอวดตรงนี้ได้ค่ะได้เราชอบพี่ชมดึงเสื้อหน่อยได้กันเลยจริงไม่ได้ปั๊มมาชอบชอบจ้าตำเองไม่ได้ขับอะไรติดต่อลงโฆษณา 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลยค่ะ กดสิกดหรือยัง กดเลย